ต้องมีดวงให้ผู้จับผู้เจ็บจิตตายทุกสมุนไพรที่ดูดรับทุกครั้งมันจังรักษาต้องเถียงกันลูกไม่จะน่าจะน่าทางถามเพราะที่เหลือไม่จริงเลยว่าเป็นตัวตามเป็นเกียรติฉะนั้นเราผู้จักไหวจำลูกไหวอุปธรรมขั้นตอนของพระพุทธที่ตอนถูกเทมีป่าที่ตอนก็ว่าเป็นผู้บานเอาผู้จัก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 โลกปฏิบัติไหวผู้จักขัดขันซึ่งกันไปการตอนนี้ถูกกันไปไปแล้วเล่าจะทำแบบนี้ว่าเข้าไปเรื่องคุณขัดกันศึกษาการโดยเดียวกันออกโลกคิดโลกคิดไปนั่งต่อตรงกันเออที่เราคุ้มหลังไงคุ้มนี่ดีคุ้มหลังไปก้าวมาไปทุกจุดไปมองไปยังไหนก็เป็นรักที่อันเดียวกันจุดประสงค์อันเดียวกันกำลังขอความหักก็เนี่ยว่าที่เราอย่างว่าหรือว่าเต่าเกมโมเมต้องไว้หรือว่าคุณไว้จะวิ่งให้ทับเท่เรียกว่าเป็นคุณแม่วันท่าเป็นสิ่งที่ปรารถนาและที่อันเดียวกันก็ขอให้ยิ่งเป็นพวกผู้คนจะได้ขอความวันไหนวันนู้นะเต้นปันบอกว่าอยู่ปฏิไปเมื่อไรก็ตามไม่ปฏิที่ตามเพราะว่าพื้นที่ไม่กลางว่าพื้นที่ตัวปฏิที่ตามชั่วไปที่ว่าเสื้อปากเล่าเข้าตุ้มเทาไรก็ตามได้ทำปากเมื่อมาเกี่ยวกับเพราะท่วมทำท่วมเองให้ผู้จักผู้ตามจุดปันไปกันโตเรียกกันคุณแย่งกันการตากกันว่ากับผู้สร้างเขาดูกันเกี่ยวกับทุกปัญหาที่กันสิ่งที่คิดสิ่งที่ถือไอ้ที่เด็กที่ยังสติปัญญากันจะได้ขากันแค่กันด้วยขอสารรวยสัญจะว่าจารวยพวกที่รู้ว่างัดเข้าความเย็นมาถืออันนี้ก็เอาเพราะความมาชวนเพื่อจะได้โตเรื่องความที่ปฏิใจที่เลยว่าตาใจหรือว่าเลยว่าทานไปพุ่งไปหรือว่าเนี่ยพี่น้องดูต้าว่าเขาไปยินโดยตั้งอยู่แต่โตเห็นความจะได้ความรู้โตเห็นขึ้นพระพุทธธรรมพระสงฆ์ทุกองค์พระมาสัมพุทธเจ้าจงมาดูมาด้านไอ้ทุกชาญทุกต้นเผาที่ว่าได้ผ่าตัดเรื่องว่าไปศาสนากันหายกระตัดตรงหัวตาว่าไอ้นี่จะได้ความจะได้รู้ว่าตาว่าสมมติว่าศาสนาขอให้ชายทุกข์ขอให้องค์ตายยังจำคำสอนของพระมาสัมพุทธเจ้าขอให้เป็นทางจะได้ไอ้รู้เรื่องอย่าไปสร้างเตือนไอ้ถึงความจะได้เรื่องถึงความเตือนถ่ายทุกข์ที่ขอให้เราติดตัวมาบ้างทุกทางทุกตึ้งปวดมีขอความตาว่าประวัติขอขอบใจเนาะอันนี้กันมันเสียงท่านแม่เพิ่นออกมาทั้งเป็นไหนมาอธิบายแล้วก็ให้ความคิดความเห็นแก่พี่น้องประชาชนเฮาทุกมุมโลกอันนี้ก็ขอบใจท่านแม่เป็นพิเศษที่ได้ออกมากล่าวเรื่องพุทธศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมและสังคมคนเฮาถ้ามีศีลธรรมคือท่านแม่เพิ่นเว้าเป็นผู้นำจะบ่คมเห็นเต็งเต็กพี่น้องประชาชนคือท่องรุ่นช่องศีลมันบ่มีศีลมีธรรมมันบ่เป็นผู้นำที่สกปรกเคือประชาชนก็เบื่อหน่ายคือปัจจุบันนี้อันนี้ก็ขอบใจท่านแม่เป็นพิเศษอีกตัวหนึ่งเนาะถึงจังได๋ก็ให้มีความสุขกายสบายใจตลอดครอบครัวและลูกหลานของท่านแม่เช่นเดียวกันขน้อยเองน้ำแทงผู้เก่าลูกเจ้าร้านเจ้าก็ขอฝากขอมาความแพงไปถึงอันนี้แหละพี่น้องถ้าว่าพ่อแม่อายเอ้ยน้องเฮายังดำรงคงอยู่ในพุทธศาสนาวัดว่าอารามคนเฮาจะบ่ผิดกันเพราะว่าคนเฮามันเหนือเกณฑ์ของพุทธศาสนาที่ว่าออกมาปฏิบัติทำคำสั่งสอนให้คนเฮาในโลกนี้ได้รับได้ฟังคนเฮาจะบ่เชื่อมันขนาดพระสงฆ์องค์เจ้าใส่ผ้าเหลืองนี่ก็ยังหุ่งเฮืองอยู่ในวัดว่าอารามผลสุดท้ายหิวกระเป๋าจิ้มบอลออกจากวัดว่าอารามไปหาสื่อพระพุทธบ่หรือว่าเด็กต่างๆบ่เพื่อหวังรวยทั้งหลักอันนั้นมันเบิดแล้วพี่น้องชิ้นหาคือกันกับย่าแม่เพิ่นเว้าอันนี้ก็คนเฮาถ้าคนลาวเฮาทุกมุมโลกนี่เข้าใจ
คือดังท่านแม่เพิ่นได้ว่าออกมานี่จะคนเฮาจะถูกต้องคองคำกันบ่ผิดบ่เถียงและบ่ดูถูกดูหมิ่นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หรือว่าเจ้าฟ้าห่มขาวเฮาทั้งสิ้นอันนี้ขน้อยก็ต่อยอดไปหน่อยนึงเนาะอันนี้ถึงจังได๋ก็ผู้ที่ว่าเพิ่นโทรมาก็เชิญนอกกำลังสายกำลังว่างจังหน่อยขน้อยจะเอาคลิปนี่ออกให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเขตจำปาสักเข้าเบิ่งว่าบ้านเมืองฝ่ายของเฮามันเป็นจังได๋เนาะขอรับสายเพิ่นกันสบายดีขน้อย สบายดีประธานสบายดีตอนเราทำงานการนะคะสมาชิกของตามเราทำงานการทุกท่านสบายในที่คือจานเยอะนี่ท่านเป็นทานในคนทางทานก็ขอทานสบายดีปนักคือเป็นอย่างสูงเพราะว่าพระเราได้ดีงอกเราก็ขอทานสบายดีสงสารคนขอทานสบายดีเนาะขอทานสบายดีเป็นคนออกมาก่อนเนาะเด็กเลยประธานนี่คือเด็กก็ตีสั่งเป็นแบบเนาะแบบคือใช้เมฆมาเนาะก็มีกำลัง2 สายถึง2-3 สายมาเสิร์ชเลยมีหยังก็เสิร์ชไปเลยขอทานสบายดีเนาะเพิ่นก็คือที่เคยบวชเคยเรียนการเรียนเนาะมาเนาะเพิ่นเว้าแต่ที่ว่าก็ควบคู่กันไปกันว่านักธรรมหรือว่าคือเรียนมาก่อนแต่คนนักเรียนเนาะที่ว่าคนเขามาปัจจัยว่ามาแสดงให้พวกเราเนาะใส่เข้าใจไม่เรียนคุณธรรมหรือว่าคุณธรรมก็ขอปัจจัยทุกคนอันนั้นแต่ผู้ที่ว่าทำบ่ให้ด่าพวกเผด็จการอันนี้คือสิตีกันบ่ได้เนาะนั่นน่ะเพราะว่าคนละฝากแล้วถ้าเฮาบ่ด่าเฮาบ่เว้าก็บ่มีการว่ามันมีการช้าที่คือการจัดการพวกที่น้องว่าพวกต้องการตัดที่บ่มีปัญญาพัฒนาประเทศของคนอื่นนี่สมองแต่บ่มีมันสมองถ้าคนที่มันสมองมันบ่คือกันครับพวกกับสันดานที่มีความเป็นสิลาวพวกมันบ่แม่นแต่ว่ากอบเอ้ยมันบ่แม่นแต่ว่าขูดเนื้อหนังมันล่างทานประเทศลาวสมบัติประทานของเราบ่ยังอยู่อันนี้คือพวกสัตว์โลกที่มันลุกขึ้นมาจากโลกที่มันออกมาจากโลกมาหากินนี่เรื่องเป็นของเรานี่อันนั้นเป็นสัตว์โลกดูเฉยบ่มีคนถ้านี่มันสมองถ้าเป็นคนนี้มันสมองพัฒนาประเทศชาติต้องเป็นบ่ได้คือที่พ่อแม่ประชาชนบ่ได้ขายซากขายแผ่นดินบ่ได้ขายดินดอนตนหนาบ่ได้กอบโกยเป็นดินของเหนือหรือว่าในหน้าตากาของประชาชนอันนี้คือความชั่วของพวกสัตว์สันดานจะออกเนาะฉันออกก็ดีเลยเนาะหน่อยออกแล้วนะการต่อสู้เฮาสิไปเขาจะไปย่างบ่ได้สักพวกบ่เอาค่ะเฮาบ่ประกันคนตัวของมันอยู่ได้คือว่าหรือว่าคนต่างชาติผู้ที่เพิ่นเห็นเพิ่นฟังเพิ่นบ่รู้ว่าพระพุทธเจ้าพูดจริงคือด้วยเหตุให้คือว่าจริงๆเขาต้องประจานคนตัวพวกที่มันบ่เคยพัฒนาที่มันบ่เคยสงสารพ่อแม่ประชาชนของเราที่อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินลาวบ่มีจิตมีเสียงมันได้ใช้อำนาจหรือว่าเอาพวก
รสารคือพวกเวียดนามเนี่ยเข้ามากคุณเสียงพ่อแม่ประชาชนเข้ามากขูดเนื้อเชื้อหนังของคนลาเฮาบ่มีติดเข้าเทียมกับพวกสัตว์เดรัจฉานมันให้อำนาจคนมันให้อำนาจเวียดนามเหนือมีสิทธิ์กว่าคนลาวเป็นเจ้าของประเทศวันไหนคนอื่นมีสิทธิ์คนลาวเฮาทุกคนประจานมันประจานความชั่วหาประจานความละโมบโลภมากของท้องถิ่นท้องรุ่นยืนยันทำไปที่ตำบลแบบทำไปตีขั้นหามลบวัดเวลาสารที่มันมีชื่ออยู่ในประเทศลาวนั่นชื่อก็คือเพื่อเพื่อนางพ่อแม่ประชาชนมันยังว่ามันดีแล้วเมนไทยที่จะพร้อมมันคนพร้อมมันก็คือคนของมันคนห่างเพื่อต่อสู่ว่าให้ประจานต้องให้ประนามความตัวของพวกฟัดโลกที่อยู่ประเทศลาวปัจจุบันนี้นั่นคือคุณของเขาง่ายๆที่จะมาให้พวกต่อต้านพวกคนโลกพวกนั้นจากไหนมันมีจากประเทศของเราเฮาคือธรรมชาติความเมามันไว้ให้คนลาวเฮาบ่ให้เว้าบ่ให้ด่าบ่ให้ปล่อยพวกผู้นำผู้ด่านมาพวกนี้ใครหยุดได้ใครยั้งได้ความตัวของมันประเทศอื่นเด้อนี่เขาประจานบ่ผู้นำสันดานสัตว์แบบต้องจริงต้องรู้จริงนี่รุ่นยังไว้มาบ่เป็นมันก็เว้าได้ขนาดสัตว์ประเทศอื่นก็ยังมีศาสนามีมันคนมันบ่มีมันสมองอย่าว่าพวกนี้สมองนี่เป็นมันสมองของนี้ต้องจับพัฒนาประเทศศาสตร์บ้านนี้มันมีจะปอบโกยได้เรื่องประเทศนั้นประเทศนี้ซอยวะมันก็เอาตรงให้แก้วเพราะว่ามันยึดมันกับพวกแก้วมันเป็นธาตุของแก้วพวกสันดานสัตว์นำล่าปัจจุบันพุทธว่าง่ายนั่นมันเป็นธาตุของแก้วรับใส่แก้วมันเอาคนไปเลี้ยงหรือว่าส่งไปเวียดนามเฮ็ดจังนั้นมันก็เปลี่ยนสูตรมาเนาะคนลาวเฮาที่ไปเนี่ยคงสิบ่ได้ตักครบเนาะคงสิมีแต่คนแก้วกับมาอีกครึ่งลาวครึ่งแก้วครึ่งแต่พวกตกข้างนี่มันบ่รู้ว่าสิไปเฝ้าข้างมือจะได้เฮากินน่าสงสารคนลาวจะมีผลงานไฟฟันอยากไปเวียดนามไปเมียนเพื่อมาพัฒนาประวัติศาสตร์มันพัฒนาได้เมื่อไรประวัติศาสตร์ยิ่งโดนต้นงานแต่ละขาดเนี่ยมันตกประเป็นของคนอื่นเลยว่ะนี่แต่ว่าไปเมียนเอามากอบโกยเอามาขูดเนื้อเชื้อหนังพ่อแม่ประชาชนให้จนลงไปพ่อแม่เขาถือเอาความดีบ่มีเมตตาจิตเจ้าบ่ต้องคูดมีพ่อแม่ประชาชนเพื่อเขาควบงานคนนี้คนสัตว์เดรัจฉานคนตัวดีเขาสิเว้าดีมันบ่ได้นี่จะประจานคนตัวของมัน
Decades back, in late 1972, South Vietnam and the United States were winning the Vietnam War decisively by every conceivable measure. That's not just my view. That was the view of our enemy, the North Vietnamese government officials. Victory was apparent when President Nixon ordered the U.S. Air Force to bomb industrial and military targets in Hanoi, North Vietnam's capital city, and in Haiphong, its major port city. And we would stop the bombing if the North Vietnamese would attend the Paris peace talks that they had left earlier. The North Vietnamese did go back to the Paris peace talks, and we did stop the bombing, as promised. On January the 23rd of 1973, President Nixon gave a speech to the nation on primetime television, announcing that the Paris Peace Accords had been initialed by the United States, South Vietnam, North Vietnam, the Viet Cong, and the accords would be signed on the 27th. What the United States and South Vietnam received in those accords was victory. At the White House, it was called VV Day, Victory in Vietnam Day. The U.S. backed up that victory with a simple pledge within the Paris Peace Accords, saying should the South require any military hardware to defend itself against any North Vietnam aggression, we would provide replacement aid to the South on a piece-by-piece, one-to-one replacement, meaning a bullet for a bullet, a helicopter for a helicopter. For all things lost, replacement. The advance of communist tyranny had been halted by those accords. Then it all came apart, and it happened this way. In August of the following year, 1974, President Nixon resigned his office as a result of what became known as Watergate. 3 months after his resignation came the November congressional elections, and within them the Democrats won a landslide victory for the new Congress. And many of the members used their new majority to defund the military aid that the United States had promised, peace for peace, breaking the commitment that we made to the South Vietnamese in Paris to provide whatever military hardware the South Vietnamese needed in case of aggression from the North. Put simply and accurately, a majority of Democrats of the 94th Congress did not keep the word of the United States. On April the 10th of 1975, President Gerald Ford appealed directly to those members of the Congress in an evening joint session televised to the nation. In that speech, he literally begged the Congress to keep the word of the United States. But as President Ford delivered his speech, many of the members of the Congress walked out of the chamber. Many of them had an investment in America's failure in Vietnam. They had participated in demonstrations against the war for many years, and they wouldn't give the aid. On April the 30th, South Vietnam surrendered, and re-education camps were constructed, and the phenomenon of the boat people began. If the South Vietnamese had received the arms that the United States promised, would the result have been different? It already had been different. The North Vietnamese leaders admitted that they were testing the new president, Gerald Ford, and they took one village after another, then cities, then provinces, and our only response was to go back on our word. The U.S. did not resupply the South Vietnamese as we had promised. It was then that the North Vietnamese knew they were on the road to South Vietnam's capital city, Saigon, that would soon be renamed Ho Chi Minh City. Former Arkansas Senator William Fulbright, who had been the chairman of the Senate Foreign Relations Committee, made a public statement about the surrender of South Vietnam. He said this, "I am no more distressed than I would be about Arkansas losing a football game to Texas." The U.S. knew that North Vietnam would violate the accords, and so we planned for it. What we did not know was that our own Congress would violate the accords, and violate them, of all things, on behalf of the North
Vietnamese. That's what happened. I'm Bruce Hershenson.พี่น้องกลับมาตามเคยนี่แม่นได้การของคณะเอกน้ำแทงผู้เก่าออกมาสิเป่าว่าตามเคยซะหน่อยอันนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าบ้านขนอยมันอยู่ใกล้มันอยู่นอกเมืองถึงจังได๋ก็ถึงออกก็เข้ามาใหม่พี่น้องบ่เป็นหยังคนรักชาติรักแผ่นดินบ่หนีจากกันแน่นอนอันนี้ใครคำมั่นและสัญญาพ่อแม่อ้ายเอื้อน้องทุกๆท่านต่อไปขน้อยจะเอาคิดจากประเทศลาวพี่น้องทั้งเขตเมืองเก่าช่องเมฆเนาะให้ติดตามเบิ่งว่าราคาของถนนมันแพงขนาดใดแล้วก็พี่น้องประชาชนคนลาวเขาสงสัยอีหยังเขาจะเว้าให้ฟังในมื้อนี้เนาะถึงจะได้ก็สิเปิดให้พี่น้องฟังในอันนี้ฮะสบายดีนะลูกสบายดีแล้วขอเชิญรับชมกับฟังเนาะมีการเปิดเฟซขึ้นมาเห็นแต่คนจมเรื่องบริษัทจมมีสินค้าทางบริษัทจมมีสินค้าทางว่าแต่ว่าเขาจมกระทับกระถ่วงเนาะหายได้
กันยังไงยังไส้อยากสีออกมาบอกว่าหนูยังหลายหนูอย่าสิไปจุ่มไปเบาหลายจะโชคดีที่สุดแล้วที่ว่าตอนนึงในเที่ยวเธอหนึ่งเส้นทางเลขที่14เป็นเส้นทางที่ข่อยอยู่ลองข่อยอยู่ระหว่างทางพอดีเลยข่อยสิไปประเทศข่อยก็เสียเงินข่อยสิเข้าปากเซ่ข่อยก็เสียเงินข่อยสิลงไปจำปาสักข่อยก็เสียเงิน15,000แต่ทีนี้บอกไปกับเพื่อนข่อยแต่เพื่อนข่อยไปหอดปากเซ่ซื้อนี่เสียเงินไปกับนี่เข้า5,000แล้วเขาขืนเนาะแต่กับนี่จะเบิ่งนี่สิพาลูกไปโรงเรียนในคุมื้อนี้แต่ว่ากับโชคดีเนาะก็คือสิได้ขี่รถจักรไปก็สิบ่ได้เสียเงินขี่รถไงก็สิได้เสียมื้อนึง50,000ได้เว้ยไปส่งลูกไปเรียนซื่อๆนี่ได้เขาในเมืองระยะทางหอ10กิโลกว่าต้องได้เสียมื้อนึง50,000ก็ยังบ่ได้จมหลายจะบ่เข้าใจจักดีบ่ว่าเพิ่นก็ต้องเอาเงินไปพัฒนาที่ทางอื่นบ้านเฮาตะกี้ก็เฮ็ดอาชีพเป็นไกด์ข่อยบ่ไหวได้ที่ไกด์แขกก็บ่มาได้ทั่วไทยเขาก็บ่ซอยมาส่วนมากเขาก็ถามว่าทำไมว่าล่ะว่าทำไมค่าใช้จ่ายจำปาสักเดี๋ยวนี้มันแพงจังเลยเฮาในฐานะที่เป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์มาว่าสงสารก็ต้องรักษาหน้าตาประเทศศาสตร์ต่อเรื่องนี้เด้อต่อเรื่องที่มันดีหันทางแหละย้อนว่าอันต้นนี้ทางบ้านเฮามีการพัฒนาหลายด้านแต่ว่าเนื่องจากประชากรเฮามันน้อยเนาะเรื่องเศรษฐกิจเฮามันบ่พอได้หั่นมันก็ได้ต้องเก็บจังซั่นจังซี่แบบต่ออีกเรื่องนึงเนาะแต่ย้อนนี้อยากว่าหลายเนาะบ้านเฮาว่าหลายอย่าเข้าคุกและจะว่าเรื่องราวสงสารรักษาปากโคตรไว้ก็ได้แขกทั่วก็บ่มาเลยอีกครั้งก็แพงขึ้นอยู่จังหวัดตากนี่แต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวยังคือเก่าท่าทางบ่ไปกลับแต่คือสปอร์ตรถบัสเนาะรถบัสคันใหญ่ไปกลับซื่อๆนี่เบิดเงินแล้วเป็น500,000รถตู้บ่ได้เว้าถึงเขาก็จ้องประท้วงกันว่าอีสักถ้าทางขึ้นไปกินเขาจะซื้อกับเชียงเงินเท่านั้นเท่านี้เจ้าเป็นเมืองไปกินเขาเท่านึงคอยมีลูกไข่แม่ไข่พ่อไข่ตัวเองไข่ที่เป็นลูกก็ได้เสียเงินถ้ามึงมีเงินก็เป็นลูกตายไม่เบื่อนี่แหละตกไปใส่ถ้ามึงมีเงินเสียกระถางนะได้กระถางมาหมด10 กิโลขอยังเลยเสียแต่25,000เจ้าไปหมดตัวเขตเสียเงินแค่40 บาทเขาได้ไปพี่น้องเลยไม่ได้เสียร้ายดอกจะเบิ่งนี่คอยนี่ยึดติดกับบริษัทดงดีคอยเป็นผู้คนที่ส่งขายได้ส่งดีก็หูจะฟังไว้เด้อคอยยึดติดกับบริษัทดงดีเซ็นทรัลเลย44เซ็นทรัลไปวัดคู่ประชาธิปวัดคู่เรื่องระดับโลกปีที่2ของประเทศลาวคอยยึดติดทางใหญ่เลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าออกใหญ่ทิ้งทางมันก็ลงทุนเฮ็ดอยู่นี่ก็บอกความจริงบ่มีบ่บอกจริงหรอกนักจะโกมีให้เฮ็ดบ่มาให้ชีวิตเป็น3-400 ล้านนะแต่ว่าไม่ได้ยินข่าวเก็บค่าทางแก้ร้ายเจ้าขายดินดีๆทีนี้ไปอยู่หลวงมีค่าทางดินตัวนี้ก็ไม่มีไปกะซื้อน้ำข่อยเงินยังดินแดงนู่นเขาบอกว่าดินตัวนี้มันติดเซ็นทรัลเลขที่14นะรัฐบาลเนี่ยเขาอนุญาตให้บริษัทดวงดีไม้เอา100 เมตรจากนาท่า100 เมตรจากนาท่าตัวอย่างแต่หากว่าไม่มีเงินสดใสเขาทางบริษัทดวงดีสิริยึดดินตัวนี้เอาไปที่ดินบรรพบุรุษไปหักษามาเขาได้100 ปีมันจะสิว่าเนาะกับว่าหูว่ามันเป็นอีสานจะเป็นจังสีเนาะแต่ว่าเขาบอกไว้ก็ได้บอกไว้กับเจ้าหน่อยนี่ดูมีคนส่งไปเนี่ยก็เลยก่อนจะได้กินเขาแดงอยู่ในคุกตอนนี้จะมาอยากฝากให้มันหอดให้มันเทิงว่าคนได้ที่แบบว่ามักจนมักเบาว่าเจ๊ค่ะท่าแรกกันให้คิดคอยนี้เป็นว่าแต่จะเศร้าคิดลายแต่จะเศร้าเจ็บหัวคอยนี้ว่าจะพาดูไปโรงเรียนจะพาดูไปส่งโรงเรียนแต่ละหนูไปยังไหนเสียเงินทำแล้วเปิดหาอาหารคนนี้เพื่อไปทานลูกค้าที่บ่มาเที่ยวทานอาหารคนนี้เพราะว่าเสียค่าทางเพียงแค่11 บาทไปโดยงงแล้วก็เมียนพวกเขาคนสมัครก็บุกตายได้ทางเขาไปกินเจ้าอื่นถ้าอื่นอาหารด้วยกันแสดงว่าเขาทานคนนี้เขาบอกว่าเห็นงูที่มันเปิดทานอยู่นี่มันตัวบุรุษคนนี้เดือดปีบอลที่ว่ามันเกิดกี่โมงที่ว่ามันตัวเชี่ยวเลยทั้งไปทั้งกลับทั้งงงเนาะนี่มันที่อนาคตของเขาเงินกับสีพุ่มแต่พอจงดูไปโรงเรียนอีกเดือนนึงกับที่นี่อยู่ประมาณเทอมนึงเนาะ3-4 แสนอย่างเงี้ยจะเสียค่าถ่ายในเดือนนึงมีบอกถึงที่จะเป็นล้านขอบอกอะไรอีกได้นี่ระบบนี่ของนี่ไปก็คือที่จะมาดูไปดีเซนคือซื้อซะ ค
ราะว่ายังจะสนใจผู้เป็นอนุญาตในการคิดท่าทางนี่เป็นอยากปูที่ได้เป็นอยากให้ประชาชนบ้านอยู่เขตนี้ตรงโดยพัฒนาเนาะแต่ที่เฮ็ดจังซี่แหละโดยท่าทางบ่ได้เลยนี่ถ้าคนนั้นมีสิ่งท่าทางเจ้ามันสูงดีและโดนเชื่อเทื่อนึงคนที่เสาเกณฑ์นี่ขี่บ่ออกเจ็บท้องไปหาหมอไปเสียเงินบ่แม่นสิว่าได้น้อยสิมาเล่าเรื่องจะฟ้องอีกก็ต้องได้เสียเงินจำนำดินนู่นเขาแปลงให้เนาะ100 เมตรจากนาท่าเนาะ100 เมตรบริษัทตรงนี้เขาให้เขาเรียบร้อยอย่างเฮ็ดจังได๋คือดิเจ้าขายตรงนี้ไปสิเราลงทุนก็ลงทุนไปได้บ่ได้100 ล้านอยู่ต่ออยู่จนเหนื่อยเขามายึดเขายังได้ว่าอีสังโตพวกเจ้าเสียไป3,000 กีบจนแทบจมบ้านจะจมได้ให้ยักษ์อะไรงานนี่มันอันกันเรื่องรถเส้นอนุมัติราชการเฮ็ดซะบ่ถ้าเราหวังสิให้ลูกได้แบบละเมิดการเด็กของประตั้งอันผู้อื่นก็ละเมิดการเด็กอันเขาบ่ให้เขาคูบแดซึ่งเราจมร้ายก็สิก็ว่าปีสำนักเขาคูบปีดอกเลยสิบอกให้มีแต่ว่าสิไปให้ไปหอดไปเทิงบ่ขอให้หอดขันเทิงหรอกผมบอกท่านว่าผู้เป็นมักจมว่าเป็นเสียเงินหลายซะเอาขอเป็นรักเด้อแต่จะสิเศร้าเสียใจเราอันนี้ก็แม่นพี่น้องเฮาลูกหลานเฮาส่งมาจากเขตเมืองพะทองน้องให้น้องให้ชื่อเอาพี่น้องระหว่างเมืองพะทองน้องให้บ้านบกบ้านดูอู่สูตรงย่างแยกกลางวังเตาเขตนี้แน่นอนว่าบริษัทดวงดีนี่หมายจากถนนดาดยางไป100 เมตรแน่นอนถึงหน้าไผแม่นไผกับแม่นจิบหายไว้บ่พี่น้องอันเดียวความสุขของพวกเฮาคือความเบื่อหน่ายของพี่น้องประชาชนเฮาคนลาวเฮาเขตจำปาสักเพราะฉะนั้นถ้าว่าพวกทานได้รับชมรับฟังที่ว่าลูกหลานเฮาออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วให้ตัดสินใจหมุนไปทางอื่นขน่อยหมุนเอาโลกเสรีเข้าไปในประเทศชาติบ้านเมืองเขาซะมีหยังอยู่ในหันบริษัทดวงดีมันประเสริฐอีหยังอยู่ในหันกระจกก็มีซับหัวมันตัวพวกไรพนักงานของมันซากกระเบื้อก็มียัดปากมันตัวถนนเด็กที่14นี่นี่บรรพบุรุษเฮาสร้างมาสมัยฝรั่งเศสสร้างแต่พอปูของขน่อยเองไปทับกี่หินมาปูทางเส้นนี้มือหนึ่ง3กี่พอเถ่าพอปูของขน่อยอันนี้เดี๋ยวนี้มันบริษัทดวงดีมันยึดเอาถนนตัวนี้เป็นของบริษัทดวงดีขึ้นค่าถนนหนทางเขตนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องเขตนี้ให้พากันลุกขึ้นบัดฮอดจำปาสักพุ่นแม่นไผมันจะมาขามมาตายเมื่อรบของพวกเฮาพ่อแม่ของเฮาเฮ็ดมาผ้าใหญ่เที่ยวอยู่นี่จักแต่ขนมบ่ทันเกิดพุ่นจนปัจจุบันนี้มันจักปี60 70 80 ปีละถนนอันนี้บ่แม่นนอดด้อยปีละบ่ขน้อยยังเกิดน้ำหลังถนนอันนี้ก็เป็นหยังภาครัฐมันจังให้บริษัทดวงดีนี่มายึดเอาเป็นของบริษัทคืนค่าถนนหนทางเข้าไปปากเซ่ว่าซั่นเขาเดี๋ยวนี้20,000ออก10,000หรือว่าเขา10,000ออก20,000เพราะฉะนั้นน่ะให้พี่น้องเฮาเบิ่งเอาขอรับสายกันเนาะสบายดีกันหน่อยสบายดีโดยขน้อยเห็นแจ้งบ่ขน้อยเอาคิดออกมันเห็นแจ้งอยู่บ่ขน้อยเอาฮู้ว่าเห็นโอเคอยู่ว่าได้ยินเสียงดีอยู่บ่เราเช็คมันจะไปหรือว่าทางไปโดยเขตปักเซ่ละเขตเมืองพุทธทองน้องให้ล่ะนี่ตั้งแต่ต่อเขตต้องไปหอดเมืองเก่าอันนี้โอเคอยู่ได้เห็นมัน
เขาเคยอยู่เสียงดีอยู่ โดย เขายังอยู่ เพราะว่าอยากให้คนเขตนี้พูดที่ว่าเมื่อด้มก้นพวกแก้วพวกเวียดนามพวกพรรครัฐนะให้มันเห็นว่าราคามันเป็นอย่างไรการทำมาหากินของสิประชาชนคนเฮาอยู่เขตนั้นลำบากขนาดใดหั่นน่ะยึดดินดอนต้นหญ้าเขาหมดเขตนั้นจังว่าเอาส่วนเด้อขน่อย พระพุทธขอเรียนท่านคนทั้งสามที่ประมุขมาถึงสงฆ์ท่านมีคนจิตใจในสวรรค์ประทานที่ปรึกษาสูงสุดของกำลังทัพกาท่านบัวทองท่านพลศรีรักษ์ที่ปรึกษาของทหารการของทัพแห่งชาติรวมถึงดาวเพลงท่านดร.พลีหัวหน้าทหารการและท่านสัญญาคณะบริหารทหารการของทัพแห่งชาติและการนักถึงดาวเพลงท่านนำเพลงเด้อโดยและโอนับถือดาวเพลงคณะที่ปรึกษาทหารอากาศสำหรับเป็นศาสตร์ทุกท่านธรรมศาสตร์ท่านโอเอกคำแดงนำมาว่งท่านโอเอกแก้วหงสมบัติท่านโอเอกรุ่งถิ่นทิพย์ท่านโอเอกบุญเทียมพรพิจิตรท่านโอเอกเตชรารุณศรีและญาติพ่อบุญทรนาจำปาสักขอให้ทุกท่านจงมีความสุขสบายดีอยู่ดีมีเมื่อทุกท่านรอถึงคณะก็ถึงคณะแทนสมาชิกของทหารบกของทัพแห่งชาติทุกท่านและพ่อแม่พี่น้องทุกชนเผ่าที่เจ็บใจใหญ่ที่มีทั่วมุมโลกที่นับถือดาวแฟนก็แม่นแหละข้าราชการวงมันเบาว่าบ้านเมืองเราเรื่องมันมาพูดแม่มันยังมาพี่ก็เพิ่งเตียนถนนหนทางก็เป็นของเขายึดเอาหมดแล้วนะมันรู้จักว่าท่านหลวงมัน100 ปีเนี่ยที่เขาขายให้เจ๊กเขาก็สร้างก็สร้างแต่ในวงของที่เขาซื้อนั่นได้นั่นก็วงอย่างนั้นก็เดินสนามบินนั่นก็ขายให้กันจีนครัวมุกดาหารครับสวนเขตนี่ก็เอาคำเสกุลมอบให้เขานี่มันมีอะไรรัฐบาลเราสร้างถนนทางตัวไหนตรงนี้ผมมองเงินหลังไหนที่รัฐบาลตั้งมาที่ไหนก็ว่ามันว่าเดี๋ยวนี้เขาตั้งสร้างสถาปัตยกรรมนั้นก็เลยสร้างก็มีแท้ของแกของจริงเขาสร้างแต่คนเขาอยู่นั้นของเขาซื้อนั้นเขาสร้างนั้นของเขาได้เขาก็ต้องซื้อหรือว่าเขาจะสร้างทั่วไปได้แต่มันบอกอย่างถ้าว่าประเทศชาติบ้านเมืองเจริญคือที่มันเว้ามามันมาหาสเต็กสั่งๆต้องหน่อยพูดกับว่ามีด้วยมันก็บุญสุดว่าเขาพัวสั่งมันจะมาเนี่ยมันมาสร้างความปั่นป่วนในอพยพเขาอยู่ในนี้ทั้งที่ว่ามันก็เป็นอพยพแล้วมันเป็นซิติเซนหมาที่เป็นแบบนั้นแต่มันคนดีเนี่ยเป็นคนลาวที่รักชาติแต่มันเป็นคนที่ว่าแบบนี้ไอ้เจ้าไปอยู่คุณก็ตามเจ้าเป็นคนที่ไปว่าบ่น่าขน้อยที่ว่ามันขายเครื่องเป็นชิ้นเป็นเจือเป็นหยังเป็นยุกเป็นยาก็ขายคนลาวเฮามันควรที่ว่ามาธุรกิจของมันควรที่ว่ามันดีขายคนลาวอเมริกาแม่นสนับสนุนมันการอเมริกาพวกอเมริกานี่ก็สนับสนุนมันมีคุณพ่อคุณแม่มันที่สั่งเอาไปตัดอยู่ประเทศลาวมันเป็นยังไงก็ได้ว่ามันว่าห้างมีดีได้จะสร้างสาพัฒนาประเทศเรียกร้อนประเทศก็บอกว่าสั่งอันถ้าว่าเป็นคือคนมันว่ามันไม่ได้เป็นมาหรอกแม่นว่าไอ้วันนี้สมัยนี้อยู่ประเทศตัวเองนั่นตัวดีกว่าอยากตายก็ตายอยู่คนตัวมาหาแนวต้องมาแล้วมาเนี่ยมาฟอกเลือดจุพี่เงินฟอกเลือดเงินพี่น้องประชาชนที่เสียภาษีเข้าไปภาครัฐเงินพวกเราเลยเหรอเงินพวกเราเลยเหรอ
สิ่งที่สังมันก็ควรคิดนี่ก็มันจะออกปากเขาอย่างมันควรคิดในที่แหละอันนี้ยังมันบุคิดมันอย่างมันเบาไปโลดมันเรื่องเบาอย่างนี้มันควรมันเอาตัวใดมาวันว่ารัฐบาลลาวมันสร้างสาธารณประโยชน์ชาติบ้านเมืองมันเป็นหน่วยถึงใจมันสร้างถนนตัวใดแล้วถนนเล็กที่สร้างก็แล้วสมัยฝรั่งเพิ่งสร้างมาคือเขาบ่มีเปลี่ยนแปลงเลยเวลาหัวมันกระเว้านี่มันไปนาโซนโดนให้สมัยนั้นมันก็ยังว่ามันถามหมอผู้ขับรถนั้นเอาแล้วเบิ่งดูใบไม้น่ะยิงทางนี่ธรรมดามันสียังใบไม้หมอนั้นตอบหมอขับรถว่าธรรมดาก็สีเขียวเอาทีนี้ก็เป็นสีแดงซะนั่นไปว่ากับป้าเนาะมันเลยไปผมว่านั่นแหละจะว่ามันเจริญได้ได้มันเจริญได้ได้มันแล้วบ่เลยตั้งแต่กินหมูไปหาน่ะเมืองหัดไปฟ้องตั้งแต่โดนหนึ่งไปหาน่ะโดนตีไปหาน่ะทางโน้นมันแล้วมันเลยบ่เลยมันเจริญรุ่งเรืองเลยบ่เลยมันเบาคือมันบ่เป็นคนเบานี่คือมันชัดตาว่าสิเบาเราคือผมก็อย่างนี้ให้เขารู้จักตัวเองอยู่นะอยู่ในอเมริกานี่มันเราอย่างกับพวกคิดตรงนั้นมันจะได้ว่าแบบนี้พอเอาเวทนี่เป็นโมเดลตัวส่วนตัวแล้วนี่ตัวซาตันต้องเอาทหารที่เขามาจะรักษาประชาชนรักษาประชาชนรักษาที่สมบัติของประชาชนบ้านเมืองประชาชนรักษาดินแดนตอนหน้าของประชาชนได้รักษาเขตน้ำแดนดินได้รักษาได้ก็ได้มันจะมาโจมตีกับพวกเรามันมากเนื้อใดมันจะคิดเนื้อใดมันจะอยู่นี่เพราะว่ามันจากการงานก็คือเมืองถ้ามันมีปัญหาอย่างนั้นมันโทรเข้ามาโทรมาสถานีนี้เข้ามาหาสถานีจะมีโทรมาโลดถ้ามันมีความสนใจในใดถ้ามันจะอยู่ก็ให้มันเว้ามาอีกเบิ่งมันเว้าในใดอีกมันคำว่ามันคนกินข้าวอันเอาเนี่ยมันควรจะเอาแบบนี้ตอนนี้ที่เอาซิติเซนมันต้องสบายเนี่ยจะมาดับเรนนอนมันต้องสบายวันนี้มาจะมาเยียบย่ำประเทศไทยเขามาทำลายประเทศเขาสร้างความเนี่ยเอาคอมมิวนิสต์เข้ามาปั่นป่วนในประเทศเขามันจะเป็นคนไทยได้แบบนั้นมันผสมควรที่เป็นซิติเซนมีการบวกผสมควรที่เป็นนั่นนะซื้อทริสได้แล้วนั่นมันผสมควรแล้วนั่นที่ใส่เสื้อนะด็อกกี้ผมที่ใส่นะบัฟฟาโลผมที่ใส่อย่างนั้นแล้วแต่ผมสมมติเป็นต้องใส่คริสไม่ต้องคิดทำไมมันคนอันนี้มันเป็นคนแล้วนี่มันเป็นสัตว์แล้วนี่เป็นไปซะเลยเอาก็เสียใจกันได้บอกแบบนั้นอันนี้ประเทศเราได้เนี่ยอเมริกานี่ก็ได้เพราะว่าเขาอยู่นี่เนี่ยแล้วถ้าไปเจ้าเบิ้งเจ้าแยงได้มันก็เป็นสังคมลูกเขาหลานเรียนเขากันแล้วก็ห้ามมือเรียนหนังสืออยู่นี่อันนี้มันที่มาดูทุกดูเบิ้งในประเทศเรานี่เอาเป็นทหารเนี่ยเขาก็รักษาประเทศอเมริกาด้วยกันนะเอามาป้องกันศัตรูด้วยกันนะอย่างนี้ผมไม่เอามาป้องกันได้เจ้าสิมาทางบุรีนี่พวกเขาก็เอาเจ้าคือกันได้ก็ต้องคิดในนั้นนะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องผู้ใดนะพระพุทธเจ้าก็บอกนี้นะให้อบรมมันได้ให้บอกให้มันได้บอกมันได้มันเป็นคนบอกให้มันเปลี่ยนนิสัยได้มันจะเป็นสัตว์ดิลสารได้มันบอกแบบนี้คือมันใหญ่เป็นมู่สันบอกมันเรียนจบปริญญามาในประเทศไหนมันเรียนจบขั้นไหนมันคือเป็นนิสัยมันว่าคนดาวเขาอยู่ผีผมมีข้อมูลคือมันได้มันเราเอาเป็นคนเรามันต้องคิดอันนี้มันเป็นสัตว์แล้วมันต้องคิดเบาอยู่บนไหนก็ช่วยมันอยู่ซุ้มอยู่นั้นทำหน้ามันลงอย่างเงี้ยมันบอกให้มันอยู่นำแน่แต่มันเป็นแบบนั้นมันช่วยดีโดนมันจะไปย้อมแต่รัฐบาลคอมมิวนิสต์นั้นมันย้อมให้มันกบเกลือแม่นั่นมันกบเกลือมันสร้างมันไม่ได้กบเกลือทรัพยากรทุกอย่างมันหมดเลยนะดินโดนต้นหญ้านั่นทรัพย์สมบัติทรัพย์ดินสินในน้ำมันก็หมดเกลี้ยงไปหมดเลยนะ
มันสร้างเคลื่อนที่มันต้องตัวใดเคลื่อนแหละนะป่านนั้นน่ะประชาชนเรายังมีไฟฟ้าใช้ทั่วถึงกันเนี่ยหน้าที่มันก็ห่วยสร้างมาเป็น100เส้นแล้วมันประชาชนมันแห้งสบายแต่ว่าบ่อันนี้บ่มีประชาชนบ่มีตอนนี้เขาอันสบายแน่รัฐบาลเขาน้ำก็ฟรีไฟก็ฟรีอาหารการกินลดลังน้ำมันอย่างฟรีหมดเขานะตอนนี้ประชาชนที่มันทุกข์มันยากมันก็ต้องรู้ตัวคำนึงเป็นรัฐบาลปกครองประเทศอันนี้มันบ่แม่นนั่นรัฐบาลปกครองประเทศมันบ่หวังมันบ่หวังเฮ็ดอีหยังนะมันมาแต่ครอบครัวเอาแต่เงินเดียวนะนี่มันบ่เกี่ยวมันบ่สร้างสรรค์ถ้ามันสร้างสรรค์มันก็เจริญรุ่งเรืองตั้ง40 ปีอันนี้มันบ่ผู้ใดเป็นผู้นำมาก็ขึ้นมาเป็นนายกก็คือเก่าผู้ใดเป็นประธานประเทศมาก็คือเก่ามันจะครอบครัวลูกเดียวทั้งนั้นตั้งแต่สมัยบักไก่สอนบุญมาน่ะสมัยมักหนูฮักก็เป็นโตมาอีกจนมาถึงนั่นน่ะบักจุมาลีบักปุญญังนี่ก็ยังคือเก่าอยู่มันจะเจริญรุ่งเรืองได้ได้จะได้จังว่ามันเจริญรุ่งเรืองประเทศชาติบ้านเมืองเพราะรัฐบาลสร้างมันจะสร้างแม่มันแล้วเอาตัวไหนมาสร้างมันก็ควรคิดตัวเอาจังซั่นเนาะโดยถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อโดยมันเป็นจังซั่นเหลือใจมันอยากมาไว้บักอันนี้แหละนะเอาโอเคพบกันใหม่โอเคขอบคุณขอบใจอันนี้คันก็ขอขอบคุณขอบใจทางคุณลุงหมอเพิ่นออกมาอันนี้แหละคนเฮาถ้าคนเฮารักษาต้องเว้าเพื่อชาติโน่นนี่เห็นอยู่บ่เขาตัดเอาจอมพระธาตุดวงเขาเห็นอยู่บ่เขาขนเอาพระอยู่ในวัดองค์ตึงมันเห็นอยู่บ่สมทานบึ้งธาตุดวงให้เจ๊กนั่นมันเห็นอยู่บ่แม่นเฮือนคนลาวบ่ถนนหนทางบนสายออกวังกินนี่เด็กที่14Aนี่ตั้งแต่โตเขตฮอดเมืองเก่านี่เห็นอยู่บ่ข้างละ100 เมตรพุ่นมันแทกออกไปให้ไผเฮือนไผมันไถสิหมดแม่นไผแล้วมันกลมเหงพี่น้องประชาชนคันบ่บักท่องดุนบักสันดานหมาบักชั่วซ่าสามันนี่ขนาดยิดามันจนขนาดตายพวกนี้เมื่อไหร่บ่ตายบ่หยุดด่าล่ะเพราะฉะนั้นเฮาความหวังของพี่น้องประชาชนคนลาวเฮาในประเทศลาวฝากความหวังให้การในนักต่อสู้ทั้งหลายอยากได้ชาติได้แผ่นดินของพวกเฮาขึ้นมากคือสมัย75ลงไปพุ่นถนนหนทางเครื่องไฟฟ้ามีอันเดียวแต่ขายอยู่ในเมืองลาวแต่ใช้เงินเอื้อมอีกบ่คือหมาพวก11 ตัวมาคล้องบ้านคล้องเมืองตรงนี้เห็นบ่ไฟฟ้าก็ติดหนี้เขาบ่ติดหนี้จังได๋พรรครัฐทหารพันธะพวกพันธะนั่นใช้ฟรีเบิดปั๊มน้ำมันจนปิดเบิดเพราะว่าทหารพันธะไปใส่มันบ่เสียเงินได้พวกนี้มันบอกว่าเส้นไว้หมดเส้นบ่มียามมาจ่ายบ่มีเห็นบ่เขาจะเอาเงินไปซื้อมาแต่ไสแล้วมาบูผู้ขานนี่ก็พบมาอเมริกาน่ะนับแต่บ่ว่าแต่น้ำมันของกินอาหารน่ะเป็นขนมข้าวต้มเส้นเอาเบิดเส้นหอดน้ำมันแล้วเขาจะเอาเงินในสะทึกในใจไปซื้อมาต่ออันเนี้ยความเบื่อความชั่วซาสามัญคนลาวเฮามันเบื่อเพราะฉะนั้นลูกหลานเฮาจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างดวงหลายไผมาเดี๋ยวนี้ฮะYouTube ว่าดูคู่ว่าพี่น้องสุดท้ายขน้อยสิตายให้เบิ่งอีกนครหลวงเวียงจันทน์มันเป็นจังได๋เอาออกมาให้เบิ่งทุกอย่างอยู่ในเมืองลาวได้จ้างเข้าไปเบิดนะครับแต่นายคู่นายหมอทหารตำรวจเป็นหยังเป็นบ้าเพราะจะไปจ้างเสียเงินเข้าไปมันได้หยังล่ะเงินเดือนนึง3 เดือน4 เดือน5 เดือนจังได๋คืนวันนั้นจ้างคนนึง5 ล้าน6 ล้านหรือ50 ล้านพุ่นพี่น้อง
อันนั้นมันผู้นำบ้าหรือว่าผู้นำหมานี่ขน้อยเองน้ำแทงซี่เป่าเลยว่าเลยว่าบักทองรุ่นนี่หมาแท้ๆหมาพวกนี้มันหมาแท้ๆบักทองสิงทองบักคำไตสีพันดอนไก่สอนพระวิหารพวกนี้หมาแท้ๆหมาปกครองศาสตร์มันจะบ่เห็นลูกหลานว่าทุกข์ยากปากหมองหมามันบ่รู้จักหยังไดมันเห็นขี่มันก็กินเห็นห้ำมันก็กินเห็นปลาเน่าสัตว์เน่ามันก็กินหมดนอนตอมอยู่มันก็กินแบบเดียวกับบักทองรุ่นทองสิงนี่บักบุญยั่งนี่แหละอีปานี่ก็ท่อยานอันนี้แหละพี่น้องขน้อยนั่งเว้าดีกล้าเว้าท่าทายถ้าบ่เชื่อนี่ครั้งจะประทักนี่ยกให้ทหารกล้าเบิ่ง5 ปีบ่ให้บ่แม่นที่12 ปีคือมาที่เป็นโตมันมาปกครองเนาะ5 ปีแค่นั้นเมืองลาวนี่แขวงตะบนซักนี่เดือมใช้ปลาดอกไฟบ่เชื่อหรอกมึงแม่ท้องล้มมึงบ่เชื่อหรอกมึงแม่เปิดโอกาสเบิ่งถ้าว่ามึงแม่จริงปีนแม่ปีนประเทศลาวย่ามไหนถ้ามึงอยากเป็นฮีโร่อยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองมึงอยากใหญ่อยากโตมึงอยากมีเงินอีกเป็นร้อยล้านนี่ปีนแม่ได้แก้วนี้ตีแก้วชงเอาสิทธิเสรีประชาธิปไตยเข้าไปแม่เตะมันหนีพวกขับไตชีบนอนใกล้ช้อนพระวิหารหมู่น่ะอีปานี่ก็โทษยาเตะหัวมันหนีไปทั้งแก้วดูทหารก็อยู่ในมือมึงเองท่องรุ่นมันให้5 ลูกมึงก็ให้2 ลูกมันเป็นอย่างลูกปืนมึงเป็นรัฐบาลอันนี้แหละพี่น้องถ้าเฮาเว้ามันต้องรู้แน่ได้ทหารเด้ขน้อยนี่ทหารได้รับใช้ชาติเด้รับใช้แผ่นดินจะมาเว้ากับพวกสกปรกโคเคือนี่พวกโจรนี่บ่ให้มันลอยนวลอยู่ในประเทศเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเฮามีสิทธิ์เว้าสิทธิ์ว่าสิทธิ์ด่าของมันเพราะว่ามันพวกนี้หมาแท้ๆลูกหลานเฮาเล่ายุคใหม่นี่มันเขาก็ชงเข้ามานี่มีเขาบอกวิศวะหมาตัวเดียวเห็นบ่ถ้าบ่แม่นหมาปกครองนี่มันจะเริ่มกว่านี้คือเบิ่งบ้านเพิ่นเมืองทานดีเมืองอุบลบ่หรือว่ามุกดาหารบ่ความเจริญของเขากายเมืองเวียงจันทน์9 เท่าพุ่นบ่แม่นให้หมาบ่แม่นหมาปกครองสิแม่นหยังล่ะขน้อยขอโทษเรื่องชิ้นทำประจำใจขน้อยกับอันนี้บ่ได้ลบหลู่มีชิ้นหาอยู่หรอกหากแต่ว่ามันพวกบ้าอำนาจนี่ขน้อยจะอดบ่ได้บ่อยู่ถ้าได้เป็นทหารแล้วรับใช้ชาติให้แผ่นดินแล้วต้องกล้าเว้ากล้าทำต้องกล้าเฮ็ดขน้อยขอตายตั้งพี่ตั้งน้องเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินขน้อยบ่ได้ย่านถ้าขน้อยย่านนี่น่ะบ่ได้มานั่งหน้าจอให้บักต้องนิ่งเห็นคนมือบ่ให้บักบุญยังหมาเฒ่านั่งเฝ้าเอาหำจำกี่เท่านี่เบิ่งดอกขน้อยท่าทายมันเบิดทุกแบบแต่ขอเรียกร้องต้องการนี่พี่น้องประชาชนคนลาวเฮาถ้าอยากได้ชาติบ้านเมืองเฮาขึ้นมาสมัครเข้ามา3 ดาวทัพทหารกาคนหักษาทางเป็นเปิดโอกาสรับเบิดบ่ว่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ปากเซ่จำปาสักเบิดสารวัตรอัตมือเมืองเข้ามาโดดพี่น้องลาวเฮาอยู่ทางเมืองไทยประเทศพม่าคือกันประเทศเขมรคือกันยื่นมือเข้ามาโดดคนนั้นมาซอยกู้เอาชาติเอาแผ่นดินโดยกันความหวังบ่ให้มันอยู่ในโลกแดงๆความหวังของพวกเฮาให้มันเป็นจริงพวกขน้อยมีถนนที่เดินคือสัญญาอนุสัญญา54 62 73นี่พวกอันนี้น่ะกุญแจพิเศษแท้ๆสิเตะบักสนุกนุกตังแท้ๆกันถ้ามันบ่ปีนสิได้บักไก่ช้อนพรหมวิหารเสื้อตาดมันหนีจากประเทศเต็มไปอยู่น้ำแก้วมัดพุ่นอันนี้แหละทหารต้องร้องแห้งได้กันหน่อย
เขาใช้กฎหมายเขาบ่ใช้กฎหมู่คือบอกมาที่เป็นตรงเขาขอห้องถึงองค์การสหประชาชาติหรือว่าหน่วยทั้งโลกนี่เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าการต่อสู้นี่ต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องคือสามเหล่าทัพทหารกาพลทหารอภัยนินนี่ขาวสะอาดบริสุทธิ์บ่มีความเปื้อนเปื้อนเน่าเหม็นจักหน่อยเลยบ่มีเพราะฉะนั้นให้ทุกทานที่ว่านั่งชุดนั่งฟังขน่อยออกว่าอยู่ออกประกาศอยู่ในหน้าจอนี่ให้เชื่อมันซึ่งกันและกัน ถ้าอยากได้ชาติหันหน้าเขาจะกันขน่อยเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินสมานสามัคคีมันอยู่ใสปองดองชาติมันอยู่ใสเขาไม่จับมือถือแขนกันบ่ว่าเล่านอกเล่าในหรือว่าเล่าอยู่ทุกประเทศนานาประเทศพี่น้องให้เขาร่วมมากร่วมกันคนทางคนต่างทางกับพวกเกี่ยวกันท่านที่ไปทางดัดหรือทางเวิร์เขาที่ไปทางตรงมันกลับไปร่วมกันอยู่นครหลวงเวียงจันทน์หมองเก่าพี่น้องเพราะฉะนั้นเล่าทุกส่วนหนา3 ชนชาติใหญ่ๆ68 ชนเผ่าให้เขามาจับมือถือแขนเอาเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเขาต้องอย่างอื่นป้าไว้ก่อนขนาดเอาชาติบ้านเมืองของเขามาก่อนต่อไปขนาดที่เอาอันนี้ให้ออกสายให้พี่น้องเบิ่งนอกติดตามรับชมรับฟังเด้อขนาดกับบ้านเมืองร้อยหน่อยนี่ขนาดสบายดีพี่น้องคือมีแนวเด็กน้อยให้ฟังเรื่องการศึกษาฟังเล่าขนาดการงานทุกแขนงมาว่าเรื่องในหมอเนาะกำลังจะเข้าเรียนได้ยินว่าได้จ้างเขาจ้างเขา50 ล้านด้วยเหตุผลเลยคือมาจ้างเขาหลายเนี่ยสงสัยรัฐบาลผู้มีเงินบ่หรือซอลาดบังหลวงกันบ่หาผู้ที่ประชาชนลูกศิษย์ที่จะเรียนต่อเขาเรียนหมอต้องได้จ้างขนาดนั้นคุณบอกรัฐบาลโจรนี่ปุ้นประชาชนโดยเฉพาะมันบอกบุคิดอย่างไรละคิดแต่ปุ้นประชาชนพลเมืองของตัวเองประชาชนทุกอย่างเขาเลยผู้มีสร้อยเขามีแต่อยากได้เงินของเขามีแต่ปุ้นเขาลูกเดียวมีเหตุญี่ปุ่นอย่างไปจ้างตั้ง50 ล้านกีบมันบกใจได้ว่าเป็นแนวใดนั้นรัฐบาลลาวนี่เฮ็ดกับประชาชนนี่รัฐบาลโจรลาวแดงนี่นะเรียนหมอก็ได้จ้างเขาวันนี้ที่มาเล่าถึงเรื่องลูกหลานที่ว่าเขาคัดเลือกไปเรียนประเทศแก้วแดงนี่นะเขาเลือกเอาแต่ละเขตเขาเอาแต่คนเก่งๆไปนัมเบอร์ 1นัมเบอร์ 2ไปปีนึง500 คนนะไปเรียนประเทศแก้วเพราะหมายของเขาก็ว่าเป็นพุ่มสมองล่างสมองแล้วก็มาพุ่มแห่งคนชาติเดียวกันนั่นแหละพวกนี้เอาไปนะแท้จริงนักเรียนลาวเรียนเก่งเขาส่งเขาไปเรียนประเทศอื่นก็ได้ที่ประเทศมีก้าวหน้าของท่านคือไปไทยหรือว่าไปประเทศต่างๆเขาที่มีความรู้หลายของท่านนะอันนี้ส่งไปเรียนนั้นประเทศแก้วปีที่500 คนมีแต่เด็กๆเก่งทั้งนั้นแต่ว่าเอาไปเรียนกูแล้วเหตุผลก็ว่ามันเอาเด็กเราคนเก่งๆไปล่างสมองมาแล้วก็มากลับมาบ้านมาคูดฮิตคุมเหงประชาชนลาวมาพูดกับการเรียนของมันเป็นไปไม่ได้ที่พี่น้องแผนการของแก้วแดงนี่มันกินเขาตลอดปีที่1ว่าประชาชนไปเรียนรัฐบาลคืนรัฐบาลซอยไปฮอดแล้วได้จ้างปีนึง300 ดอลลาร์ค่าอยู่ค่ากินก็ได้จ้างได้ซื้อแต่ที่ซอยเขาอยู่หอพัก
กินฟรีในเมื่อเขาอยู่หอพักแล้วนะเขาสิหาเฮ็ดกินเองนะเอาต้มหมี่บ่เอาเฮ็ดอาหารไปกินเพื่อเขาสิเฮ็ดกินเองเขาได้ก็บ่ให้เขาเฮ็ดอย่างให้เขากินน้ำพึ่งแล้วก็ได้จ้างคนนี้เงินเป็นตกเข้ามือแกวัดบางคนก็เงินไปพอก็ได้มาส่งมันหาพ่อหาแม่คนก็เงินส่งไปให้พี่น้องอย่าไปเฮียนมาทั้งประเทศแกวนะพี่น้องเฮียนมาก็สิได้เท่าไหร่คน400กลับคืนมาปีนึงนี่มันสิได้การดีโบ่เท่าไหร่นึงมันก็เอาตะคนกันเข้าในรายการ2-3คนหรือว่า10คนเอามาอ้างว่าพวกไปเฮียนแก้วได้เรียกดีแท้จริงนั้นหลายๆคนนี่บอกมึงเฮียนมาแล้วก็บ่ได้หยังมันมีหลายๆพี่น้องแล้วบัดนี้พวกเขาที่เหตุการณ์เฮียนจบมาแล้วทุกแขนงการด้วยเหตุใดจึงได้จ้างเขาเข้าการนะจ้างเขาผู้ละเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แสน200,000 300,000จ้างเขาแล้วเหตุการณ์ท่านยังวนเข้าเหตุการณ์แล้วยังผู้จ่ายของบางเดือน3 เดือนยังผู้จ่ายวันนั้นได้จ้างเขา2-3 แสนนะเสียแนวไหนเขาสิอยู่รอดได้ประชาชนกับคูณที่ประชาชนกินแนวนี้มันก็เหตุผลไหนอันนี้ถ่ายทอดสดเลยโยนทิ้งครับทุกหัวรัฐบาลโจรนี่รัฐบาลลาวแดงนี่ข่มเหงขูดที่ประชาชนเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้แต่เงินผมคิดเห็นใจประชาชนลูกหลานเขาเฮียนมาเขาโจกมาซิมีหาเรียกหางานให้เขามาแล้วยังจ้างเขาสมมติว่าเขาตำรวจถึงจ้างเขาตั้ง300,000 2-3 แสนแล้วเข้าไปแล้วเขาเสียเงินมาใช้เงินเดือนนึงละ$100 $200 $300เองก็ได้ดังนั้นแหละเขาพวกเรานี่เขาเข้าไปแล้วเขาจะมาดูดเลือดประชาชนต่อมาหาเงินเขานำประชาชนต่อเพื่อเอาเงินจ้างเขากลับคืนมาพวกเจ้านี่นะพวกเจ้าปกครองชาตินี่นะมันเฮ็ดให้แต่ประชาชนนี่ทุกข์ยากลำบากขี้สิหัวใจเขาพวกสมองหมาและพวกเจ้านี่ทองรุนควรใจประชาชนสหายเฮ็ดอย่างแดดที่จับต้องได้ให้ประชาชนนี่มีจะพากันดูดทุกแขนงการดูดเลยประชาชนเล่นสไตล์เขาทุกสิ่งทุกอย่างเก็บหมดภาษีทุกอย่างค่าถนนหนทางเก็บลูกเดียวโบได้เห็นเฮ็ดอย่างให้ประชาชนเลยแม้รัฐบาลอย่างรัฐบาลซาดซั่วรัฐบาลลูกหมาที่ขาแก้วรัฐบาลลาวแดงขายซาดนี่ผมเป็นรัฐบาลของประชาชนพี่น้องมันเป็นรัฐบาลหุ้นของแก้วแดงดังนั้นประชาชนเขาจึงทุกข์ยากลำบากย้อนพวกหมานี่มันปกครองเมืองเห็นแก้ตัวของมันพวกสัตว์นรกนี่มันไม่จำเป็นที่จะจ้างเขาตามถ้าผู้ใดมีความรู้สมัครเข้าไปเขียนรายละเอียดเข้าไปว่ามีความรู้อย่างระดับใดก็ต้องเอาตามงานอันนี้เฮียนมาวิชาหนึ่งบ่จบซ้ำเอาเงินจ้างไปเรียบร้อยให้เรามันสิก้าวหน้าประเทศศาสตร์บ้านเมืองโอเฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์ของเขาเฮ็ดเอาตะกดกูได้แล้วพอแล้วคนกูลูกเดียวสมเพราะบ้านมันเป็นอย่างนี้กูกินพอห้ากูอยากจนตายให้ง่ายล้นให้น้อยกูมีเลยโคตรสู่คลองเมืองตั้งแต่รุ่นบักท้องสุดบักท้องสิงบักจุมมะลีคลองมาพวกสู่โคตรสั่วไปทั้งนั้นยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองให้ลูกหลานติดมัวเมาสิ่งที่มัวเมาท่านบ่มีหักให้ตามใจสิ่งที่บุคคลห้ามไปห้ามคือเรียกบ้านการเมืองเขาว่าเขาต้องเขาตีจับเขาพวกลูกหมานี่พวกลูกหมาที่ขาเกียงแดงพวกขายซาดและก็โกงซาดอีกซอลาดบางหลวง42 ปีสร้างบ้านมาได้เพราะนั้นเฮ็ดอย่างบ่ได้เลยวันนี้เขาไปลูกหลานเขาผู้มีเรียกมีงานนะแล้วเขาได้แสนข้ามไปเมืองไทยผู้บอกว่าเงินจำพวกนั้นนะไปแห่งงานอยู่ไทยนะปีเดือนนึงเขาส่งมาผู้ละพันนะมาช่วยเหลือประเทศนะวัน
วันนี้200,000มันจะเท่าไหร่200,000ตอนนั้นยังดูทูบดูบิ้งเขาว่าเป็นแรงงานเถื่อนแรงงานนั่นแรงงานนี่โคตรหมารัฐบาลโจรนี่นะมึงเข้าโคตรสั่วพวกได้กินเอาโบมีห้างซ่านตัวเองเลยแต่ที่สิสนับสนุนเขาไปแนวนั้นมาก็ยังเก็บของเงินเขาอีกอยู่เขาส่งเงินมาให้พ่อให้แม่แล้วเงินก็ยังมาหมุนอยู่ในประเทศอยู่ถ้าว่าเขาคนจำพวกนั้นกูไปต่างประเทศพากันอยู่บ้านนะพวกเจ้ายิ่งสิทุกคนอีกหลายเท่ายิ่งกว่าสิขายซ่านยิ่งกว่าสิสัมปทานให้ประเทศอื่นประชาชนเสียดินให้อีกนะพวกเจ้านี่ปกครองแบบควยมาแต่ป่าควยโง่นะลูกหลานทุกยากจำเป็นได้เป็นเพื่ออยู่รอดบางครั้งก็ได้ยินข่าวไปจับสาวลาวได้อยู่เมืองไทยห้างคาราโอเกะมันโคตรเจ็บใจกูนี่ก็เลือดลาวมันโคตรเจ็บใจกูมีความรู้สึกเลยแต่พวกสูนี่ไม่ได้อยากได้ลูกเดียวโตห้างได้แล้วก็เหยียบผู้อื่นพวกซาดหมาขี้ข้าแก้วแดงนี่พวกมึงนี่รัฐบาลโจรนี่น้ำมือเฮ็ดให้ประชาชนมีความกดดันพวกสูจะเจอดีละมือหนึ่งนะอย่าให้อุณหภูมิมันสูงกว่านี้ไปแล้วมันเริ่มจะระเบิดละพวกสูบกหมุดเถื่อนสูจิปั่นทางกันไปต่อประชาชนลุกขึ้นการเรียนการศึกษาตั้งป .1 อุดมได้จ้างเขาปั๊บแล้วเอาเงินให้คืนว่าเขาเรียนเก่งเขาเรียนจบคุณมีเงินป้อนกับโมไม่ได้พวกเจ้าเห็นแบบได้กับศาสตร์กับบ้านเมืองนี่พวกเจ้านี่ศาสตร์สู้อะไรสู้ที่สุดเลยมันแผนการผู้จิมินคืนศาสตร์ให้ล่าศาสตร์ลาหอท่อถอยพี่น้องพวกนี้เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้ทำร้ายศาสตร์เขามันเป็นรัฐบาลอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างในระบบการเมืองการปกครองของมันเพื่อทำศาสตร์ลายศาสตร์เขาพี่น้องเพื่อให้คนลาวเขานี่แตกกระจายกันไปทั่วโลกเพื่อว่ามันสิเอาแก้วให้เขามาครองเมืองเขาครองบ้านเขาพวกลูกหมานี่นะมันศาสตร์สั่วมันปลดปล่อยศาสตร์มันบ่แม่นปลดปล่อยศาสตร์มันมาเอาศาสตร์เอาไปเป็นข้าทาสแก้วป่าไม้ดอนทรัพยากรของศาสตร์42 ปีป่าไม้หายเกลี้ยงเลยภูเขาจนโล่นพวกสมองหมาสลาดส่องใสพวกสูนีอันตรายต่อประชาชนอันตรายต่อศาสตร์พวกสุภาพการเมืองที่ขาแก้วแดงนี่สุดเฮ็ดอย่างบ่ได้ให้ประชาชนเลยมีแต่ข่มเหงคูดที่เอาปลายปืนจี้ปากเขาให้เขาปากบ่ได้จะเฮ็ดอย่างเฮ็ดพากันกินปักได้ก็มีเงินต้องเท่าไหร่ล้านฝากต่างประเทศปักครับพันดอนมันเนี่ยปักโคตรนั่นปักคอลาดนั่นนะปักห้านั่นแหละซอลาดบางหลวงลายก็หมู่ที่สุดปักน้ำเบอร์หนึ่งปักนั่นน่ะมึงบอกแล้วมึงอย่าเป้าตายปากกูเด้อสิพาเห็นมึงไปขึ้นศาลโลกมึงยุ่งไกลประเด็นกูก็สิไปนะศาลโลกนี่นะกูอยากให้เขาตัดสินมึงกันแขนคอเนี่ยคือสดัมฮุเซนทำลายพวกอาณาจักรล้านสร้างที่กูมีทางสู้แล้วเขายอมหมดแล้วคือยังไปฆ่าจนตายหมดพวกสัตว์หมานี่นะมาปะนี่มาทำลายประชาชนปะนี่นะมาคุมเหงประชาชนคุมเหงแดกเขาบอยเขามือหูมือตาได้เลยพวกที่อยู่ใกล้ชิดภาครัฐพากันมีเส้นมีสายหันแตกไปโอเคคนมียุ่งมีกินห้างนี้แต่ประชาชนแท้ละมันเป็นคนตะคนทุกข์ทั้งนั้นเอาแก้วเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองมาแล้วก็ให้ประชาชนลาวหนีออกจากต่างประเทศพวกสูมันมาเด้อกูฝากหาสู่เท่านี้แหละบอกประชาชนทักษะพี่น้องมือใดมือหนึ่งเขารวมตัวกันได้เขาไตมันอีกแก้วเหนือคุณกูต้องให้มันอยู่พวกนี้มันซาดซั่วมันวงหักซาดเขามันไปซักแก้วลูกขี้คาแก้วพวกนี้นะโอเคแล้วพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่เดี๋ยวขอโทษหลายๆที่เล่านะมันยักใจให้แต่พวกลาวแดงขี้คาแก้วนี่มันไม่ได้หักซาดเขามันไม่ได้ซักหักซาดเขาพี่น้องมันยอมจากเพื่ออำนาจของมันถึงว่าแก้วมันปุ้นซาดเข้าไปมันก็ยังห่วงแก้วปุ้นซาดเขาอีกมันว่ามันหักซาดมันโมแม่นพี่น้องพวกนี้นะพวกโจร5 ห้อยพวกโจร5 ห้อยพวกนี้นะมันมาครองเมืองเขาอีกนะ
แต่ก่อนลาวเขาเป็นลาวพี่น้องเดี๋ยวนี้ลาวเขาเป็นแก้วอยู่อำนาจแก้วคุณดังนั้นเขาจึงอยู่ลำบากพี่น้องผมไม่ได้ลาวปกครองลาวแก้วปกครองลาวและพวกขี้คาแก้วมันก็สนุกได้ใจมันเพราะว่าประชาชนที่อย่างกูได้มันเอาปืนจี้ปากไว้สู่ระวังเถอะถูกบอกแล้วอุณหภูมินี้มันขึ้นสูงแล้วสู่โบหูเวลานั้นอ่ะสู่สีหูทางสูงโอเคเอาพวกกันเด้อพี่น้องเด้อบอกพวกลูกหมาคือกันพวกสู่ระวังรถประชาชนที่แถวนั้นแหละสิเอาสุนะกูนั่งบึงอยู่สบายแล้วกูนะกูไม่ต้องให้อย่างดอกโอเคเอาพวกกันบ๊ายบายพี่น้องเห็นชัดเจนนะบ่พี่น้องเป็นจังไหนพี่น้องเฮาทุกมุมโลกนี่เมืองลาวเฮามันมีหยังเกิดขึ้นแม่นแนวใดมันมีสิทธิอำนาจแบบใดมันจะขาพี่น้องประชาชนคนลาวเฮามันบ่ไว้หน้าไว้ตาเลยขอโทษคุณไม่ได้ขอโทษฟ้าไฟกันหน่อยขนาดแป้งไฟน้อยหนึ่งสมจังได้กับคนหักสารหักแผ่นดินพี่น้องวันนี้จากกันแน่นอนทุกอาทิตย์3 มื้อต่ออาทิตย์ขน่อยน้ำแทงผู้เก่าออกมาสิเป่าเอาแต่ความจริงอยู่นี่ขอให้ทุกคนมวลชนคนลาวเฮาว่างเนื้อเชื่อใจกับกองทัพแห่งชาติที่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินสู้กันมานี่จนถึงป่านนี้พี่น้องแน่นอนว่ากองทัพแห่งชาติของพี่น้องประชาชนนี่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องยองแต่ศัตรูอย่างเดียวคือบอกท่องรุ่นท่องถึงคำใจสีพนอนไก่ซอสพวกมีหารพวกบ้าอำนาจป้าเถื่อนพวกนี้เห็นบอกพี่น้องลูกหลานเฮาเมื่อนาขน่อยจะเอาออกมาหลายที่ว่าเขาส่งมาให้ขน่อยนี่มากมายขน่อยจะเอาออกให้เบิ่งทุกมือลูกหลานอยู่เมืองลาวพุ่นน่ะเขาส่งมาให้อันนี้แหละพี่น้องถ้าเฮามาเว้ากันนี่มันบ่มีข้อมูลความจริงขน่อยเอาของจริงออกเขานั่งเว้าอยู่ในเมืองลาวเขากล้าเว้ากล้าทำเนี่ยเดี๋ยวนี้มื้อนึงแหละเขาสิกล้าทำบักท่องสิงแน่นอนมื้อใดเดือดเขาขึ้นหน้าบ้าอำนาจมันขึ้นพวกม้า11 ตัวนี่มันแน่นอนมันสิจะหอบไปเมืองแก้วพี่น้องถ้าว่าพี่น้องยังไปอำเนื้อเพื่อแผ่กับพวกพรรครัฐพวกม้าบ่าม้าผ่านพวกนี้แน่นอนพี่น้องขอหักสายกันน้องสบายดีน้องสบายดีนะไอ้ขนาดเป็นจะได้เห็นรูปชัดแจ้งอยู่บ่โอ้ยมันแวมอยู่น้องก็ตั้งคัดมันเป็นจังได๋บ่เป็นอดๆแอดเป็นเสียงแบบตู้อี้อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นน้ำทีวีดอกหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็บ่ย่านเป็นน้ำทีวีคือสนใจทีวีเนาะมันก็บ่เป็นหยังคือแบบก็จับใจความได้เล็กๆน้อยๆถ้าคิดผิดนั่นก็ขออภัยเนาะก่อนอื่นก็ขอสบายดีเอาโซทุกท่านที่ว่าเขามาก่อนมาคนไหนเนาะทุกเสียงทุกสายสบายดีเด้อคนไหนเด้อก็บ่ของานคอยงานบัดค่ำนะคนไหนเนาะสบายดีค่ะในคนบางสามคนเดินสมาชิกของ3เราทหารจ่าทุกท่านนะครับสบายดีเนี่ยน้ำแทนขอบคุณสบายดีท่านที่เขาในตั้งคลิปทางคือว่ามีส่งคลิปออกมานี่เนาะเจตนามันก็เห็นชัดเจนเนี่ยไอ้ก็คือที่คนลาวเฮาอยู่ในนอกประเทศนี่เฮาสิส่งกันที่ใดจะเอาตัวนี้ออกเจตนามันเห็นชัดเจนแล้วว่ามันบ่ต้องการสิให้คนลาวเชื้อชาติลาวเฮาอยู่ในพื้นแผ่นดินลาวมันพยายามทุกวิธีทางผู้ใดที่ว่าเก่งกล้าสามารถหรือว่าสติปัญญากว้างไกลขนาดเรียนเก่งคือท่านผู้อาวุโสเพิ่นเว้านั่นล่ะ
มันก็พยายามเอาออกไปนอกประเทศแล้วก็ไปป้อนข้อมูลผิดๆแล้วล้างสมองคือว่าหั่นล่ะเนาะกลับมาแล้วมาเป็นมือเป็นตีนให้เขาคมเหงพ่อแม่พี่น้องตัวเองบัดนี้นะแม่นน่ะสุดท้ายมาก็อยู่บ่ได้ออกนอกประเทศก็ให้ถูกใจเขาดีใจเขาสิเอาคนเขามาอยู่เสื้อสาดเขามาอยู่เพราะว่าแผ่นดินของเขามันบ่มีบ่อนอยู่แล้วยังอ้ายมันล้นแม่นน่ะเฮ็ดได้คนลาวเฮายังสินั่งเซยนอนเซยยังสิบ่เฮ็ดอีหยังตั้งสิบ่มาจับมือถือแขนกันยังสิบ่ออกความคิดความเห็นช่วยกันบ่พี่น้องเฮาสินั่งเบิ่งซื่อๆบ่พวกเฮาอยู่สนุกสุขสบายแล้วถ้ามื้อตายก็นี่หาตายเฮาก็บ่อึดบ่หิวเป็นบ่ยังอ้ายแม่นน่ะกินก็อิ่มนั่งก็อุ่นโอ้นุ่งก็อุ่นแต่พวกพี่น้องลูกหลานที่ว่าเขาอยู่ท่านภายในนั่นนะเขายอมรับระบอบอันนี้เขาทำบนี้ออกมาแต่รัฐบาลมานี่มันบ่เห็นความสำคัญของเขายังคงเห็นเต็งเขาอยู่เป็นยังบ่ให้โอกาสเขาคนลาวเขากับคนพวกทางกับคนเขามาแล้วอธิสารที่แปลงบ้านเมืองให้เมืองบาวอนอันนี้เขามาเพื่อลาเพื่อทานเพื่อให้ประเทศลาวมุนทลายบ่ว่าสิเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือว่าชีวิตคนบ่มีให้โอกาสเขาเลยพวกท่านเป็นอะไรยังเป็นคนอยู่บ่เนาะคือท่านผู้เอามือโซ่คนเราหาเลยเห็นเขาเจ้าจับพี่น้องเล่าลูกหลานเล่าอยู่น้ำขัดน้ำบ้านเมืองไทยเนาะจะลูกผู้ใดร้านผู้ใดเอาเลือดเอาเนื้อมาแลกเอาเงินเอาคำตรงให้พ่อให้แม่ว่าอาการอยู่ในเมืองเล่าหันนะนึงไม่หันก็คือน้องเนี่ยไอ้ถนนคนข้างโรงงานโรงเรียนเรื่องแต่พี่น้องเล่าเนาะเขาฝากไปให้น้ำพีน้ำหนองเก็บติดกันไปสร้างฟ้าพัฒนาอย่างให้ลูกให้ร้านในเฮียนอย่างให้พ่อให้แม่ได้เขาวัดสร้างตั้มทุกท้ายมากเขาก็เอาไปขายเขาก็เอาไปปนไปตีจนหมดว่าเป็นของเขาเงินที่ต่างประเทศซอยเหลือเขาก็เอาไปแดกจนหมดทรัพย์สินเงินทองอยู่ในเมืองเล่าเขาก็เอาไปกินจนหมดพวกนี้เขาบ่เฮ็ดอีหยังน่ะที่มันเขาเห็นในอะไรเนี่ยไอ้จึงเขาบอกความดีนั่งอยู่ว่าความดีเขาก็เคยบอกขอให้เปลี่ยนแปลงนโยบายขอให้เปลี่ยนแปลงระบบความปกครองเช่นนั้นเนี่ยบ่มีเป็นไงนี่แต่ขอชิดคุณอย่างเดียวชิดองอย่างเดียวได้เท่าไรก็ที่เอานะมีบ่มีเมืองคนเก่าคนบ่ชนคนบ่แค่เจ้าอยู่ในพื้นที่ลาวนี่เจ้าต้องเสียให้ข่อยเจ้าต้องใจให้ข่อยบ่ใจเจ้าต้องหนีในสันดานของมันนั่นน่ะโอ้ยขนาดบุญจะได้สิว่าอะไรแค่ไอ้เบิ่งยังไงก็เจ็บใจแต่ว่าสิคันตีคือเนี่ยพ่อนั่นสอนนั่นล่ะเนาะก็ขอบใจเด้อที่ว่ามันก็คันตีบ่ได้เนี่ยพ่อเขาหน่อยคันแตกตลอดเวลาท่านได้ยินคำว่าลูกหลานเล่าถึงคนเฮงเต็กๆนี่เขาหน่อยก็เป็นผู้ส้นผู้หนึ่งที่ยังบ่ตั้งใจบ่ได้ว่าซั่นซะคันเห็นหน้ามันก็อยากมีอารมณ์เนี่ยไอ้ก็บ่ได้ดอกเจ็บใจเพราะว่าทุกที่เฮามีตายออกมานี่เฮาก็ลุกคุกคานมาแล้วในเมื่อตั้งคุณโตได้เฮาก็หันกลับไปสนับสนุนเลยเพราะมันบ่ถึงขั้นว่าสนับสนุนเฮาก็ไปจุนเจือครอบครัวลูกหลานพ่อแม่อยู่ทั้งบ้านผู้ที่เขาต้มหน้าฮับกันอยู่นำระบบอันนี้บ่อยากทิ้งบ่อยากปะพื้นแผ่นดินย่อมทุกข์ย่อมลำบากย่อมกินเขาก็น้ำตากระทรวงเสียข้าเจ้าว่ารัฐบาลหรือว่าชปปลาวมันสิเห็นอกเห็นใจว่านี่คือเสื้อสาดลาวนี่คือบรรพบุรุษลาวนี่คือลูกหลานลาวมันบ่ได้คือเห็นเขาเห็นขึ้นมาตัวหนึ่งในแผ่นดินน่ะอันนี้ว่ารัฐบาลอย่าสมองรัฐบาลเพราะมันคือโจรมหาโจรปุ่นตากงาด้านนี่แหละเอาคำว่ารัฐบาลมาบังหน้าคนแบบถูกต้องตามกฎหมายถ้าได้เหตุกับบ่ได้เพราะว่ามันเป็นกฎหมายของเขาว่าเป็นรัฐบาลทั้งที่มันบ่แม่นรัฐบาลจักโจรที่หาซาตานมาไปใส่โอ้เนาะคนคนนี้นั่นตายเนาะไอ้เนาะโอ้ยจังหวะมันคนดีขึ้นตายไว้แหละจังหวะติผมนึกว่าสิตายกันแล้วกำไปถึงมันเวทไปถึงมันก็สิตายก็สิบ่โดนดอกเนี่ยอ้ายก็สิบ่โดนคันว่ามันมิดกระดูกร้านมันหั่นนะกำเวทมันมีแน่นอนแต่ว่ามาสาหรือมาไว้เท่านั้นแหละก็สาธุเด้อผู้ใดเฮ็ดให้เสื้อสาดเล่าลูกหลานเล่าให้เสียน้ำตาเสียเลือดตาน่ะยุคของมันให้เป็นยุคสุดท้ายช่วงสุดท้ายปีสุดท้ายเนี่ยอ้ายอย่าให้มันเกิดมันเงยให้มันหนุกมันจมน่ะเฮ็ดหยังก็บ่เกิดบ่เงยเด้อนั่นน่ะ
ย่างลงลิ้นก็ให้เท่านี้สูบเนาะย่าอ้ายปิ้นขึ้นฟ้าก็ให้เทวดาดึงลงมาขนาดเขาว่าเนี่ยนั่นเถอะมันเหลืออดเหลือทนล่ะแต่เฉพาะสมาชิก3เราทหารกะหรือว่าพี่น้องศิลาหักษะทั้งหลายทั้งมวลทุกคนทุกฝ่ายทุกครอบครัวทุกสถานีทุกภาคการเมืองที่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอาวุโสทุกท่านในที่งานของ3เราทหารกะทุกคนทุกท่านที่ว่าเจ็บก็ให้หายไข้ก็ให้เศร้าด้วยกันเด้อขอให้เธอและมีรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้มีอายุมียาวหายเจ็บหายป่วยหายไข้หายพยาธิโรคค่ะอายุดีมีแห้งขนาดขอบใจหลายๆเนี่ยอ้ายว่ามาหายแล้วโอเคดีมีแห้งก็ขนาดเด้อขอบใจบายน้องขอบใจอันนี้ก็แม่บางข้อ2เพิ่นบ่ได้มีความรู้แต่เพิ่นอยู่ดอกได้เห็นบอกพี่น้องบ่หาแต่ว่าจบด็อกเตอร์คือบักท่องดุลศรีสุริตดอกบ่หาแต่จบด็อกเตอร์ขนาดนั้นเขาก็ไปรอดปลอดภัยเขามาอยู่อเมริกาเพราะฉะนั้นลูกหลานเฮาอยู่ในเมืองไทยให้มั่นใจนำดาวนอกนี่ดาวนอกถ้าเว้าถ้าว่าแล้วเอามันโดดวันไหนมันสิดีแก่ประเทศชาติบ้านเมืองเฮาอย่าไปย่านอย่าไปกลัวถ้าเฮาย่านมันแฮงได้มือได้เจียเห็นบ่พี่น้องเฮ็ดคือประเทศเขมรนั่นแก้วเข้าไปถึงมากระจกเขาโดดซับข้อตีงอนต่อโดดเห็นบ่เขาไปได้บ่มีแต่บักท่องดุลผีบ้านนี่ที่มันหอบแก้วเข้ามาถูกมันไปต่อมาอีนุกเขาก็แม่นอีปานี่กระท่อยาพุ่นจะถึงปานนั้นมันสิตายอีน่ะตายเวรตายกรรมมันใจกรรมใจเวรคนลาวเฮาขน้อยนี่ขอพาชิ้นหาก่อนขน้อยเป็นทหารต้องได้พาชิ้นหาแหละเวลานี้ขอโทษขออภัยนำครูบา